ยุคหนึ่งพ่อเราแม่เราเนี่ยเป็นแรงงานอยู่ที่เตาเผาถ่านในยุคนั้นก็คือว่ามันเป็นยุคที่ยังมีการสัมปทานป่าชายเลนอยู่ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็จะมีเอกชนที่เขามาสัมปทานป่านะครับมาตัดไม้แล้วก็ทำเป็นถ่านส่งออกไปปีนังไปสิงคโปร์ไปอะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาเอาแรงงานที่อยู่ในพื้นที่เป็นคนตัดไม้เป็นคนเจลเรือที่พ่อเราเคยเจลใช่ไหมครับเข้าไปในใจกลางป่าแล้วก็ตัดไม้แล้วก็บรรทุกพากลับไปที่โรงงานที่เตาเผาถ่านที่ชุมชนมุสลิมแห่งหนึ่งบนเกาะในทะเลอันดามันกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ชาวชุมชนแห่งนี้เสนอต่อผู้มาเยือนมีที่มาจากการฟื้นคืนภาพในอดีตของชุมชนพอภาพเรือพวกนี้มันฟื้นขึ้นมาผู้คนในลันตาเนี่ยที่เขาเคยเห็นเคยรับรู้ว่ามันมีสังคมเตาถ่านนะพอเขาเห็นเรือนี้ครับเหมือนกับว่าพวกเขาเห็นภาพอดีตกลับมาเพราะในยุคนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสังคมเตาถ่านคือสังคมพหุวัฒนธรรมเฒ่าแก่เป็นชาวจีนแรงงานเป็นชาวเลกับมุสลิมเขาอยู่ร่วมกันที่นั่นอันนั้นคือห่วงเวลาที่ทำให้3กลุ่มเนี่ย3ชาติพันธุ์เนี่ยมันอยู่ได้ใกล้ชิดกันมากที่สุดในทางการปกครองชื่อลันตาในปัจจุบันหมายถึงอำเภอหนึ่งของจังหวัดกระบี่ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมเกาะต่างๆในทะเลอันดามันถึง53เกาะแต่ถ้าหากย้อนกลับไปในอดีตลันตาหมายถึงเกาะ2เกาะใกล้ๆกันก็คือลันตาน้อยและลันตาใหญ่หนึ่งในเรื่องราวของลันตาที่เผยแพร่กันอย่างกว้างขวางก็คือการเป็นกรณีศึกษาของถิ่นฐานของผู้คนจากหลายกลุ่มวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์มายาวนานราวกับว่าเป็นชุมชนในฝันแต่ว่าจริงๆเกาะลันตาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรกันแน่คือความเป็นจริงของลันตาชุมชนพหุสังคมไทยแห่งอันดามันเกาะลันตาปรากฏในแผนที่และบันทึกของนักเดินเรือมาตั้งแต่ราวๆ600ปีก่อนโดยมีผู้คนอพยพจากที่ต่างๆเข้ามาตั้งถิ่นฐานบนเกาะอย่างต่อเนื่องพิพิธภัณฑ์ชุมชนชาวเกาะลันตาแหล่งรวมเรื่องราวในอดีตของที่นี่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ว่าการของอำเภอแห่งนี้ซึ่งมีสถานะเป็นอำเภอมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2444อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจมากมายอำเภอเนี่ยมีความสวยงามในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมอยู่มากกลุ่มคนพี่น้องเราถึง4กลุ่มพี่น้องเราส่วนใหญ่ 96% เป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมรองลงมาเป็นพี่น้องชาวเลแล้วก็กลุ่มคนที่3ก็คือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็พี่น้องชาวไทยพุทธ4กลุ่มเนี่ยครับหล่อหลอมความหลากหลายมากในบริเวณใกล้เคียงกับพิพิธภัณฑ์หรือที่ว่าการอำเภอหลังเก่าแน่นอนว่าย่อมเป็นย่านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวอำเภอเป็นแหล่งค้าขายและมีประชากรส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเกิดที่นี่ก็ตอนนี้ก็อายุ70ปีก็มันมีคนจีนและอิสลามแล้วก็ยิปซีคือคนไทยนี่จะเข้ามาตอนที่นี่สร้างเป็นตัวอำเภอไงก็มีข้าราชการลงมาอิสลามที่เข้ามาก็จะมาเป็นลูกน้องของคนจีนทำธุรกิจอิสลามคือจะมาเป็นคนรับจ้างยิปซีเขาหากินทางทะเลในคำบอกเล่าของคุณสมัครนั้นคำว่าคนไทยหมายถึงชาวไทยภาคใต้ที่นับถือศาสนาพุทธเถรวาท
ส่วนคำว่ายิปซีหมายถึงกลุ่มชาวอุลักลาโวยชาวเลกลุ่มหนึ่งซึ่งบุกเบิกการอยู่อาศัยที่เกาะลันตามายาวนานจนปัจจุบันถือว่าลันตาเป็นเสมือนกับเมืองหลวงของชาวอุลักลาโวยกองหินรูปร่างคล้ายเหงือกปลากระเบนเชื่อมโยงกับตำนานปลากระเบนราหูเจ้าแห่งท้องทะเลที่นำพาบรรพชนชาวเรอุลักลาโวยมายังเกาะลันตาบนฝั่งเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อว่าบ้านสังกะอู้ชุมชนด้านทิศใต้ของเกาะลันตามีชาวอุรักลาโวยเป็นประชากรกลุ่มใหญ่เราได้ขอให้ผู้ใหญ่เหลิมหรือคุณประชาทะเลลึกอดีตผู้ใหญ่บ้านสังกะอู้ถ่ายทอดวิถีชีวิตและบุคลิกของชาวอุรักลาโวยในอดีตแบบของเรามาคือว่าเขาไม่กล้าสู้หน้าคนไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจะรู้ฟังกันหรือว่าเขากลัวคนไปหน้าไปตานี่ก็สูญหมดในบรรดากลุ่มวัฒนธรรมดั้งเดิมของลันตานั้นชาวเลถือว่าเป็นกลุ่มที่แสดงบทบาททางเศรษฐกิจและสังคมน้อยที่สุดในอดีตจากวิถีชีวิตของบรรพชนที่ไม่ชอบลงหลักปักฐานแต่ก็ใช่ว่าชาวเลจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับชาวจีนและชาวมุสลิมซึ่งตั้งชุมชนอยู่ใกล้เคียงกันอุรักเราก็ส่วนอุรักเรามุสลิมก็มุสลิมรู้จักกันพูดจากันดีว่าเขามาอย่างแบบไหนแต่ว่าอุรักเราก็ส่วนอุรักเรารู้จักสนิทกันมากมาซื้อของบ้างมาขายของบ้างขายขายปลาพวกนี้ปูปลาอะไรซื้ออย่างพวกข้าวสารน้ำตาลเครื่องใช้หอมกระเทียมพวกนี้เขาก็เด็กย้ายก็อยู่ส่วนเขาเดี๋ยวนี้ก็สนิทกันดีมีงานบุญงานอะไรเขาก็มาเที่ยวชาวเกาะลันตาตั้งแต่รุ่นกลางคนจนถึงอาวุโสไม่ว่าจะในกลุ่มวัฒนธรรมใดต่างมีความทรงจำร่วมกันเกี่ยวกับยุคสมัยของสัมปทานป่าไม้โกงกางวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมถ่านไม้ซึ่งมีชาวลันตาเชื้อสายจีนเป็นผู้นำในธุรกิจนี้คนที่เป็นแม่บ้านก็จะคอยเป็นแรงงานขูดเปลือกไม้นี่ไว้ครับขูดเปลือกไม้เนี่ยแล้วก็จะมีแรงงานในกลุ่มหนึ่งพอขูดเสร็จปั๊บก็จะเอาไม้ไปดัดวางเป็นเหมือนกำแพงใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นชาวบ้านเหมือนกันคอยแบกไม้เนี่ยเข้าเตาถ่านเพื่อที่จะไปเผาตอนเช้าเนี่ยเรือพวกนี้ครับจะต้องถูกเกี่ยวออกจากท่าแล้วตอนตี 5:30 6 โมงเช้าเริ่มออกจากท่าแล้วเพื่อไปตัดไม้ใช่ไหมครับกลับมาอีกทีก็ตอนเที่ยงตอนที่น้ำเริ่มลงแล้วก็จะเริ่มกลับมาเพราะฉะนั้นเรือเป็น10 ลำจะเกี่ยวตามหลังกันไปห่วงชีวิตหนึ่งก็คือพ่อผมเป็นคนงานตัดไม้เราก็ไปด้วยช่วงที่เกาะลันตามีอนุญาตให้ทำสัมปทานเผาถ่านโดยใช้ป่าโกงกางเนี่ยค่ะกลุ่มเจ้าสัวใหญ่หรือว่ากลุ่มคนจีนเนี่ยก็จะเป็นผู้ก่อตั้งใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าสัวในพื้นที่ส่วนกลุ่มมุสลิมแล้วก็กลุ่มคนอุรักลาโวยเนี่ยเป็นเหมือนผู้รับจ้างที่จะช่วยในการเผาถ่านตัดไม้ส่งถ่านไปยังเรือใหญ่จากเรือเล็กไปสู่เรือใหญ่มีการแบ่งบทบาทหน้าที่กันแล้วก็ประคับประคองซึ่งกันและกันเคยมีมะคนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่ทางกลุ่มมุสลิมเนี่ยขาดแคลนเงินอย่างเงี้ยก็ไปยืมเงินจากเจ้าสัวได้ไม่ได้คิดกำไรหรือว่าไม่ได้คิดดอกเบี้ยได้พึ่งพาอาศัยกันรวมทั้งถึงกลุ่มชาวเลด้วยนะคะความเป็นไปในสังคมที่ต่างกลุ่มมีความเหลื่อมล้ำจะว่าไปแล้วก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ผู้คนแต่ละกลุ่มเกิดความขัดแย้งบาดหมางหรืออาจจะเกิดการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงสังคมได้ง่ายแต่ทำไมจึงไม่เกิดสิ่งเหล่านั้นที่ลันตาอิสลามเข้ามาก็ส่วนมากจะมารับจ้างคนจีนคือคนจีนทำธุรกิจก็อิสลามไม่นั่นก็ทำสวนทำไร่แล้วเราเห็นได้อย่างหนึ่งว่าตอนที่เราอยู่กันในสังคมเตาถ่านนะเฒ่าแก่ที่เป็นชาวจีนค่อนข้างเป็นคนที่เย็นใจดีอยู่แบบเรียบง่ายอยู่แบบไม่ได้มีความเป็นธุรกิจไม่ได้ทำเรื่องของการค้าอะไรที่มันหวังเรื่องของกำไรอะไรมากมายจะเป็นในลักษณะของการช่วยเหลือกันมากกว่าการเกื้อกูลกันมากกว่า
งานวิชาการต่างๆที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผู้คนบนเกาะลันตาส่วนใหญ่ล้วนอ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของท้องถิ่นจากแหล่งเดียวกันคือจากงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาภรณ์อุกฤษจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ซึ่งได้มีการศึกษาเรื่องราวของผู้คนบนเกาะลันตาเอาไว้ได้อย่างละเอียดมีการแจกแจงแผงผังเครือญาติสายตระกูลต่างๆในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์งานวิจัยนี้ได้ชี้ให้เห็นกลไกที่เรียกว่าปฏิสัมพันธ์ในลักษณะพิเศษที่เชื่อมโยงให้ชาวลันตาในอดีตอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติเช่นการแลกเปลี่ยนแบ่งปันการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจหรือการร่วมงานประเพณีซึ่งกันและกันหรือแม้แต่การแต่งงานข้ามกลุ่มชาติพันธุ์ รักเราวันนี้ไปได้แขกมุสลิมก็ได้โอเคไม่เป็นไรได้คนไทยก็แล้วแต่คนไทยได้รักเราไว้ก็แล้วแต่อันนั้นก็ปรองดองกันได้ไม่มีปัญหามันปลูกฝังมาตั้งแต่ดั้งเดิมไงคือคนรุ่นก่อนคือเขาจะไม่ทะเลาะกันไงคือมันเป็นเกาะที่ไม่ใหญ่มากและคนทั้งเกาะจะรู้จักกันใช่มันมีกันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นไม่ถึงกับเกี่ยวก้าวควันกันมันมีทะเลาะอย่างนั้นแต่ไม่ถึงกับตีกันทุบกันอย่างนั้นอยู่เกาะลันตานี้ตั้งแต่เกิดเลยเนาะคือเมื่อก่อนปลามันเยอะมากแล้วก็ไม่มีการซื้อขายก็มีแค่แลกเปลี่ยนกันกินก่อนหน้านี้พวกเราไม่มีวันเดือนปีเกิดตอนนั้นชื่อทะเบียนราษฎร์ก็ไม่มีจนสมเด็จย่าเสด็จมาที่เกาะลันตาก็พระราชทานทั้งชื่อทั้งนามสกุลอะไรให้คนแก่ๆเนี่ยคือไม่รู้เลยอาศัยเทียบหน้าตาหน้าเด็กก็โอเคก็คือได้อ่อนไป แต่ถ้าหน้าแก่ก็เรียบร้อยหลักฐานเรื่องราวในอดีตชี้ให้เห็นว่าลันตาก็ไม่ได้เป็นชุมชนสมบูรณ์แบบเหมือนกับโลกในฝันผู้คนสมัยก่อนก็เคยกระทบกระทั่งกันบ้างมีความขัดแย้งกันบ้างมีปัญหาสังคมบ้างเป็นธรรมดาของโลกแต่ว่าก็เลือกใช้กลไกต่างๆในสังคมช่วยคลี่คลายแทนการกระพือให้ความขัดแย้งลุกลามเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปลันตากลายเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวคนมากขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นมีกฎเกณฑ์กติกามากขึ้นก็ย่อมมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นกลไกเดิมๆจะเพียงพอไหมและอะไรจะเป็นหนทางที่สอดคล้องกับยุคสมัยนี้ตอนแรกที่เดินทางไปที่เกาะลันตาเนี่ยเห็นถึงบทบาทที่แยกออกจากกันอย่างชัดเจนระหว่างบทบาทของกลุ่มชาวเลวรักระโวยบทบาทของกลุ่มไทยมุสลิมแล้วก็ไทยเชื้อสายจีนนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนจีนเนี่ยทำธุรกิจโรงแรมธุรกิจรีสอร์ทธุรกิจร้านอาหารส่วนกลุ่มมุสลิมเนี่ยจะประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นรับราชการปกครองคนทำนองเนี้ยค่ะแล้วก็กลุ่มชาวเลวรักระโวยของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นชาวเลออกหาปลาออกหากุ้งตามฤดูกาลคือเหมือนแยกกันอยู่อย่างชัดเจนจะไม่เห็นเลยว่ากลุ่มชาวเลเนี่ยหลังจากที่จับปลามาแล้วเนี่ยมาตั้งร้านอาหารเป็นของตัวเองเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่ามีการแบ่งบทบาทหน้าที่กันชัดเจนอยู่ในนั้นแล้วการแบ่งบทบาทแบบนี้จริงๆแล้วอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตโครงการ ICE หรือว่าโครงการ Intercultural Education เนาะเป็นโครงการที่มีเป้าหมายปลายทางในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมพื้นที่ที่จะทำงาน ICE ได้เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มคนหลากหลายอยู่รวมตัวกันเยอะๆแล้วก็ให้กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยได้รู้จักเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้มีกระบวนการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยที่การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการเรียนรู้หรือว่ารู้จักตัวเองก่อนเรียนรู้ที่จะเข้าใจตนเองรู้ว่าตนเองมีอะไรจากนั้นก็เรียนรู้เพื่อที่จะเห็นความเหมือนความต่างของกันและกันพอเห็นถึงความเหมือนความต่างก็จะเริ่มที่จะศึกษากันและกันมากขึ้นหาจุดเหมือนเพื่อเห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรได้เห็นถึงความต่างเพื่อที่จะ
เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันพอเคารพและให้เกียรติกันเนี่ยมันจะตามมาซึ่งสิทธิหรือสิ่งที่ตัวเองพึงทำต่อคนอื่นว่าควรจะกระทำยังไงไม่ละเมิดสิทธิเขาในขณะเดียวกันก็ไม่กลืนกินสิทธิตัวเองด้วยคือสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิอันพึงมีของกลุ่มของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันและพอรู้จักตัวเองเรียนรู้ผู้อื่นรู้จักผู้อื่นยอมรับให้เกียรติแล้วก็สามารถที่จะแสดงถึงสิทธิที่ตัวเองมีแล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี้ยเป็นไปเพื่อการที่จะอยู่ร่วมกันได้ถ้าหากว่ามีปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือเกิดการขัดแย้งกันเนี่ยจะต้องมีการวางตัวหรือว่ามีการทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายซึ่งการทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายในพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการรู้จักตนเองแล้วก็เทียบกับคนอื่นถ้าสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบด้วยเหมือนกันทุกคนนะครับที่คือก็ทราบดีอยู่ว่าพื้นที่ของเกาะลันตาเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับซึ่งวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำให้มีความแตกต่างบ้างนะครับในเรื่องการแต่งกายทุกคนเข้าใจว่านี่คือนักท่องเที่ยวนะครับแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะรังเกียจหรือว่าแอนตี้ในส่วนของนักท่องเที่ยวเองเขาก็เข้าใจว่าที่นี่ก็แต่งอย่างแบบนี้สมัยก่อนได้นี่ก็เพราะว่าเขาถามอะไรว่ากินข้าวหรือยังพูดภาษาอุรังเราไว้ไม่รู้ฟังแต่เดี๋ยวนี้เขามีความรู้จักไม่เป็นเนี่ยก็จะพัฒนาก็อยู่ที่บ้านนะบางคนพูดภาษาต่างชาติก็ได้แล้วคนที่ว่าไม่รู้หนังสือจบป .4 พูดได้แล้วผู้ประกอบการนะครับที่เข้ามาประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากที่อื่นนะครับเขานะครับเคารพพื้นที่เคารพให้กับคนในพื้นที่นะครับเข้ามาทำงานให้คนในชุมชนได้มีอาชีพการอยู่ร่วมกันในระหว่างผู้ประกอบการกับชาวบ้านนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ที่เห็นมาก็ให้เกียรตินะครับสังคมของเราตรงนี้ก็อาศัยซึ่งกันและกันได้มันเปลี่ยนแล้วก็มันพัฒนากันไปเรื่อยชุมชนแถวหมู่บ้านเขาก็พัฒนาไปเรื่อยเด็กมันก็เรียนไปเรื่อยแขกฝรั่งหรือว่ามุสลิมหรือว่าอะไรเข้าหากันได้แล้วเกาะลันตาของเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นนับถือศาสนาอิสลามเผลอๆเกือบ 90% นะครับก็มีไทยพุทธนะฮะแล้วก็มีพวกชาวเลหมู่บ้านผมนะครับหมู่บ้านตรงนี้นะเป็นหมู่บ้านที่มันหลากหลายวัฒนธรรมเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่ประชากรก็ค่อนข้างจะเยอะณวันนี้ผมก็ยังมีผู้ช่วยนะครับเหมือนที่บอกว่าเหมือนพี่น้องชาวเลนะครับผมก็มีผู้ช่วยนะครับผมแต่งตั้งผู้ช่วยคนหนึ่งลูกหลานเขานะครับเขามีอะไรเขาคุยกันได้แล้วอีกโซนหนึ่งก็เหมือนกันผมก็แบ่งไอ้โซนนี้ญาติพี่น้องอยู่ทางนี้ให้คนนี้เขาผู้ช่วยอีกคนหนึ่งก็ดูแลไปนะครับแต่งตั้งผู้ช่วยเนี่ยให้ตรงกับชาติพันธุ์นะฮะแล้วก็ในส่วนของผู้ช่วยนี่นะครับก็เป็นนักปกครองคนหนึ่งนะครับเป็นหูเป็นตาให้ผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งครับนิทานเรื่องนี้ชาวอุรักลาโวยที่เกาะลันตาช่วยกันเขียนเรื่องแล้วก็วาดภาพประกอบสำหรับใช้ในการเรียนรู้ของเด็กๆซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับประเพณีในอดีตของกลุ่มวัฒนธรรมอุรักลาโวยในเกาะลันตาที่เรียกกันว่าเวียนเกาะซึ่งนั่นก็คือการพาการออกเรือไปแวะพักไปประกอบอาหารขับร้องร่ายรำประกอบพิธีกรรมตามสถานที่ต่างๆ8แห่งรอบเกาะซึ่งล้วนแต่เป็นที่ที่บรรพบุรุษเคยจอดเรือพำนักค่ะแต่ว่าปัจจุบันชาวอุรักลาโวยบนเกาะลันตาสืบทอดประเพณีนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าหาดต่างๆกลายเป็นพื้นที่ของธุรกิจท่องเที่ยวบ้างเป็นพื้นที่อนุรักษ์บ้างแต่ละแห่งก็ล้วนแต่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงและประกอบกิจกรรมในพื้นที่เราต้องการที่จะรักษาวัฒนธรรมเคารพในวัฒนธรรมเคารพในความหลากหลายบางอย่างเนี่ยคือบางอย่างมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณบางอย่างมันเป็นเรื่องของประวัติความเป็นมาเขาอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วแต่กฎหมายมาครอบทับเขาหรือไม่อย่างไรบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่แค่พูดคุยกันก็ได้ไม่ต้องใช้กฎหมายอะไรมากมายเรามาพูดคุยกัน
กฎหมายเป็นแค่เครื่องมือในการที่จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขถ้าทุกคนได้มีพื้นที่ของตนเองได้มีจุดยืนของตนเองได้มีเวลาของตัวเองในการที่จะแสดงออกในการที่จะมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมมันก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่ สังคมลันตาเคลื่อนไหวไปความท้าทายใหม่ๆก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องประเด็นหนึ่งที่หลายฝ่ายกำลังพูดคุยกันในช่วงเวลานี้ก็คือโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมแผ่นดินใหญ่กับเกาะทดแทนการเดินทางด้วยแพขนานยนต์ซึ่งน่าจะทำให้ลันตาเปลี่ยนโฉมหน้าไปอีกครั้งในเรื่องของการก่อสร้างสะพานที่จะเชื่อมมาจากแผ่นดินใหญ่มาที่เกาะลันตาเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญก็จะทำให้พี่น้องชาวเกาะลันตาเนี่ยมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดสะพานมามากขึ้นนักท่องเที่ยวมามากขึ้นการอพยพของแรงงานเคลื่อนย้ายข้ามถิ่นมีมากขึ้นคนดั้งเดิมของเราจะอยู่อย่างไรเรื่องของการบริหารจัดการที่ดินเมื่อสะพานขึ้นมาก็จะยิ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากขึ้นที่ดินทำกินของคนดั้งเดิมตรงไหนที่ยังพิพาทขัดแย้งอะไรเราต้องทำให้ชัดทำให้เคลียร์ถ้าหากว่าคนอื่นๆเดินทางเข้าไปในเกาะลันตาแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ความเป็นมาของเกาะลันตาทำนองเนี้ยค่ะสิ่งที่น่าจะเรียนรู้เข้าไปก็คือการที่พวกเขาอยู่ร่วมกันโดยที่แบบว่ามีการแบ่งรับแบ่งสู้บทบาทของกันและกันส่งเสริมบทบาทของกันและกันในบางจุดแล้วก็ยอมถอยในบางกรณีทำนองนี้แล้วก็ร่วมมือกันในหลายๆเหตุการณ์การให้ความสำคัญของกันและกันเท่าที่จะทำได้แล้วก็การไม่ลุกล้ำการไม่เอาเปรียบกันจนกระทั่งเกิดความรู้สึกที่กลายเป็นการสะสมความขัดแย้งหรือว่าการสะสมความไม่พอใจอย่างเงี้ยจนต้องระเบิดออกมาในอนาคตอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าบริบทของความเป็นเกาะมันทำให้คนเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันต้องหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้ถึงแม้สังคมเรามันจะไม่เท่ากันก็ตามแต่ว่าการหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันในรูปแบบของคนลันตาเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้เป็นสิ่งที่ย่อสังคมโลกของเราเนี่ยสะท้อนออกมาได้ชัดกลุ่มคนที่มีทรัพยากรเยอะกลุ่มคนที่มีอำนาจในการปกครองกลุ่มคนที่จะต้องดำรงวิถีชีวิตตามวัฒนธรรมของพวกเขาอยู่อย่างกันได้แบบสมดุลในวิธีของพวกเขาอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้จากเกาะลันตาเราจะพัฒนาหมู่บ้านไปสู่ความเย็นท่ามกลางโลกที่มันร้อนถ้าเราอยากอยู่ที่นี่อย่างมั่นคงและมีความสุขไม่อยากย้ายไปไหนผมคิดว่าถ้าเราออกแบบหมู่บ้านชัดธีมเราชัดทิศทางเราชัดโลกสนใจเราชัดคนที่จะมาลงทุนในอนาคตก็คงจะไม่คิดสวนทางลันตาย่อมไม่สามารถเป็นภาพตัวแทนของสังคมไทยทุกท้องถิ่นได้ทั้งหมดแต่กรณีศึกษาจากเกาะลันตาคงสะท้อนได้ถึงคำตอบที่ไม่เคยหยุดนิ่งหรือมีสูตรสำเร็จหากปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและเหตุปัจจัยในการที่คนแต่ละกลุ่มของสังคมแสวงหาหนทางในการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งรุนแรงให้ทุกกลุ่มสามารถอยู่ร่วมกันได้ตามอัตภาพประเด็นท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นไม่เคยสิ้นสุดที่เกาะลันตาเช่นเดียวกันกับในทุกระดับของสังคมรอบตัวเรารอคอยความคิดวิจารณญาณและการตัดสินใจเลือกวิธีการก้าวข้ามจากเราแต่ละคนเรารู้จักลันตาในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเป็นหลักแต่เราแทบจะไม่ทราบเลยนะครับว่าบนเกาะลันตานั้นมีอะไร Amazing ยิ่งไปกว่าฟ้าสวยทะเลใสผู้คนบนเกาะลันตานี่แหละครับที่ทำให้เรา Amazing อย่างจริงจังเพราะบนเกาะแห่งนี้มีผู้คนที่อาศัยอยู่ร่วมกันถึง4กลุ่มน่าสงสัยใช่ไหมครับว่าผู้คนที่แตกต่างกันทางวัฒนธรรมความเชื่อและวิถีชีวิตมาอยู่ร่วมกันในพื้นที่จำกัดแบบนี้ได้ยังไงแน่นอนว่าการกระทบกระทั่งกันย่อมหนีไม่พ้นแต่ปฏิสัมพันธ์ในลักษณะพิเศษเช่นการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจการแบ่งปันการค่อยๆเปิดรับความต่างกันไปจนถึงการแต่งงานข้ามกลุ่มชาติพันธุ์กันคือสิ่งที่ทำให้ชาวลันตาอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจถึงแม้ลันตาจะไม่ใช่ตัวแทนการอยู่ร่วมกันบนความต่างของสังคมไทยได้แต่ลันตาก็เป็นตัวอย่างของการช่วยกันแสวงหาจุดร่วมและหาหนทางหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในชุมชน
การแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างจากเกาะเล็กๆแห่งอันดามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มค้นหาวิธีในการอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายในแบบของเราเอง